夜晚好涼，可能好熱。ตัวแท้แม่แม่แม่เขาจะดีเขาจะต้องดูให้เลือกต่อเสริมที่ไม่ต้องเสริมที่ต่อนะครับแต่ถ้าต่อเสริมอีกต่อใช้ได้เลยเนาะหลบกันนะครับนี่ครับระวังครับออกมาครับออกมาเทียมมาเลยครับปังปังปังเฮงเฮงเฮง
นี่ละเนี่ยเอาไหม ไม่มีเนี่ยเขาไม่มีใครให้เลยเขาไม่สั่งให้ผู้หญิงนี่ที่เป็นผู้หญิงหมดเลยได้นู่นนี่เขาเป็นเดินมาป่ะฮะ เอาตังค์ลงไปไม่พอต้องกลับมาเอามา วันที่รังของมันเลยเหรอ ใช่ครับอันนี้จะเป็นหัวน้ำหวานนี่จะเป็นตัวอ่อนเหมือนกันครับผมเนี่ยครับ เป็นที่แล้วที่เรามาที่เราทำกันดูติ๊กเร็วมีนกว่างม้วนไปมีแซวนกว่างม้วนไปไหนป้าเนี่ยจับที่วางไว้ก็บอกให้ไปกับผมไปกับผมไปกับผมไม่บอกเขาแล้ว แม่ด้วยกูก็อยู่ที่เดินเลย
หนึ่งค่ะ ในกล่องนะครับผม เดี๋ยวก็จะกลับแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปส่งเนี่ย เจ้า affirmative